เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีเนอร์ไดโอดทุกตัวเลยเนี่ยด้านหมดเกิดอะไรขึ้นดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้นะครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาหลายคนแล้วล่ะนะครับพอได้ดูคลิปเรื่อง Sino Diode ที่ผมทำไว้นะตั้งแต่ EP 1เนี่ยนะครับผมก็จะพูดไว้ในเรื่องของ Sino Diode นะครับมีการกินแรงดันส่วนเกินมาส่วนหลังนะครับแรงดันส่วนเกินแล้วก็นำไปใช้อ้างอิงนะครับเพื่อกำหนดในการเป็นเงื่อนไข protection ได้แต่ว่าผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการขนานนะครับแล้วก็การอนุกรมนะครับการขนานและการอนุกรมเนี่ยนะครับก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันได้หลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเพราะฉะนั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Zener Diode ให้ถ่องแท้เนี่ยนะครับควรจำนะครับเกี่ยวกับ Zener Diode นะครับการใช้งานเนี่ยจะเป็นไปได้2ลักษณะเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือ1รักษาแรงดัน2กับนำแรงดันส่วนเกินนะครับไปใช้อ้างอิงเพื่อโปรเทควงจรหรือเพื่ออ้างอิงการทำงานนะครับเพื่อตรวจจับแรงดันนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยจะง่ายมากนะครับ Zener Diode นะจะทำให้เอาแรงดันส่วนเกินเนี่ยไปลงกราวก็ได้หรือจะนำแรงดันส่วนเกินเนี่ยนะครับไปใช้เพื่ออ้างอิงเพื่อเป็นฟีดแบ็กป้อนกลับไปให้วงจรต่างๆรับรู้ว่าจุดตรงนี้นะครับมีแรงดันมาเกินแล้วนะครับหลักการที่เราจะจำง่ายๆเลยคือตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าส่วนหน้าZener Diodeนะครับจะมีมาร์กสีดำส่วนหน้าเนี่ยนะครับหลักการก็คือสมมติว่าตัวนี้คือ Zener Diode 2 โวลต์นะสมมติถ้าแรงดันตรงนี้มา5 โวลต์เนี่ยเขาจะกินแรงดันมา3 โวลต์กินมาข้างหลังเขาเพราะฉะนั้นแรงดันส่วนหน้าเนี่ยนะครับจะเหลือเพียง2 โวลต์มันก็จะตกมาตรงนี้3 โวลต์โวลต์เนี่ยเราเอาไปใช้อ้างอิงได้อ้างอิงเพื่อเป็นไฮเป็นโลนะครับหรืออ้างอิงที่กำหนดเงื่อนไขตรวจหน้าวงจรว่าแรงดันเกินมา3 โวลต์แล้วนะเอา3 โวลต์ไปทำอะไรต่อการกำหนดเงื่อนไขที่ผมได้ทำไว้ในหลายๆ EP นะจะมี Zener Diode มาเยอะเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆไล่ดูนะแต่ EP นี้เดี๋ยวผมจะพาจัดวงจรนะครับแล้วก็พามาเรียนรู้ทฤษฎีคร่าวๆกันนะก็จะมีทั้งปฏิบัติด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปจัดวงจรก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราจะต่อขนานนะครับเรามี Vin นะครับตรงนี้นะต่อยังไงผมเอา Zener Diode 4.3 โวลต์มานะสมมตินะครับ 4.3 วางลงไปนะครับต่อขนานก็เรียงกันเลยแบบนี้นะครับเราเรียกว่าต่อขนานนะผมเอามา2 ตัวนะครับมันจะทำหน้าที่อะไรเมื่อมันขนานกันอยู่ในวงจรนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เพื่อรักษาแรงดันก่อนนะครับการรักษาแรงดันนะครับจะต้องมีตัวต้านทาน pull up pull down เสมอนะครับถ้าเราไม่มีตัวต้านทาน pull up pull down ตรงนี้นะครับZener Diode เนี่ยถ้าต่อตรงกับแรงจ่ายนะครับโดยไม่มีตัวต้านทาน pull up pull down ขั้นเนี่ยนะครับ Zener Diode จะช็อตไม่ทันทีเลยนะครับผมเพราะว่ากระแสเนี่ยจะถูกผ่านตัวมันเนี่ยสูงมากนะครับเพราะว่าแรงจ่ายมีกระแสไม่จำกัดไงครับพอกระแสไม่จำกัดเนี่ยZener Diodeเขาก็กินมาเพียบเลยกินมาเพียบตรงนี้ก็จะช็อตอาร์คเลยนะครับประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อเพื่อรักษาแรงดันจะต้องนำตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งอยู่หน้าZener Diodeนะครับแบบนี้นะต่อ pull up pull down นะครับเดี๋ยวผมพาวาดนะครับต่อมาแบบนี้นะครับอันนี้คือต่อแบบขนานนะต่อขนานเพื่อรักษาแรงดันนะต่อขนานเพื่อรักษาแรงดันนะครับส่วนหลังของZener Diodeเนี่ยนะครับก็เอาไปลงกราวเลยแบบนี้นะครับแบบนี้นะเขาจะนำแรงดันตรงไหนครับไปใช้งานนะครับเขาจะนำแรงดันตรงไหนไปใช้งานแรงดันตรงนี้เมื่อลดมาเนี่ยก็ไหลลงกราวเลยก็จะกลายเป็น0 โวลต์อยู่แล้วนะครับก็ไม่เหลืออะไรนะครับเขาจะนำแรงดันส่วนหน้าครับตรงนี้นะเขาจะนำแรงดันส่วนหน้านะครับตรงนี้นะเขาจะนำแรงดันตรงนี้แหละนะครับไปใช้งานนะครับใช้งานผมเขียนว่าโอเคนะสมมุติว่าตรงนี้นะครับ Vin มาเท่าไหร่ครับสมมุติว่า Vin คือ14นะZener Diodeตัวนี้นะครับมีค่า 4.3 โวลต์นะครับนั่นหมายความว่าเขารักษาแรงดันไว้ตรงนี้เนาะได้ 4.3 โวลต์นะครับ 4.3 นะครับในขณะที่แรงดันแรงจ่ายก็ยังเป็น 14 โวลต์อยู่ถูกขั้นด้วยตัวต้านทาน pull up pull down นะครับเพื่อแบ่งอาณาเขตไฟนะครับไม่ให้ไฟแรงจ่ายเข้ามาในวงจรนะครับ
ในขณะเดียวกันที่ไฟวงจรเนี่ยเมื่อดรอปลง 4.3 นะครับแรงดันแรงจ่ายก็ยังคงเป็น 14 โวลต์อยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะตัวต้านทานขั้นระบบนะตัวต้านทานพูอัพพูดาวใครไม่ทันไปดูนะครับผมทำไว้ให้คราวนี้นะครับเราก็นำแรงดันตรงนี้แหละครับที่มัน 4.3 โวลต์เนี่ยนะครับไปไบอัสทรานซิสเตอร์นะส่วนมากเลยนะครับก็จะนำไปไบอัสทรานซิสเตอร์นั่นแหละหรือนำไปใส่หลอดไฟ LED ก็ได้เพราะว่าแรงดันตรงนี้นะครับกระแสตรงนี้มันจะไม่สูงนะครับเพราะว่าเราถูกขั้นด้วยตัวต้านทานพูอัพพูดาวนะครับถ้าเราอยากจะให้กระแสสูงตรงนี้นะครับแล้วมาลดค่า R ตรงนี้นะครับลดค่า R เหลือ2โอห์มหรือ4โอห์มเนี่ยถ้าโหลดกินกระแสสูงนะครับตัวต้านทานตรงนี้ก็จะไหม้นะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบวงจรในระบบนะครับด้วยตัวต้านทานเป็นฟิลนะตัวต้านทานที่เป็นฟิลหรือเป็นวาล์วไฟเนี่ยนะครับส่วนมากตัวต้านทานก็จะไหม้นะครับไหม้ยืดสุดท้ายก็ได้เปลี่ยนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นส่วนมากเลยนะครับวงจรที่เกี่ยวกับการกินกระแสสูงนะครับจะนำไปไดมอสเฟตหรือทรานซิสเตอร์นะครับส่วนตัววงจรอ้างอิงหรือวงจรที่กินกระแสต่ำๆเช่นวงจรไปเลี้ยง IC เนี่ยนะครับใช้ตัวต้านทานได้นะครับใช้ตัวต้านทานขั้นได้นะครับประมาณนั้นนะพอ 4.3 โวลต์ไปไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ก็จะปล่อยกระแสมาให้โหลดนะครับแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นกราวนะครับแบบนี้นะครับโหลดก็ทำงานโหลดก็เป็นเซอร์กิตหรือหลอดไฟ LED อะไรแบบนี้ก็จะทำงานได้กระแสสูงที่ 4.3 โวลต์นะครับประมาณนั้นถ้ามันออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้นะก็จะออกมาประมาณ4โวลต์นะครับโดยประมาณนะ4โวลต์นะครับถ้าเราต้องการให้เซอร์กิตเรานะครับได้แรงดันที่4โวลต์กระแสสูงนะครับเราก็เผื่อค่าซินเนอร์ไดโอดขึ้นเป็นสัก 4.3 โวลต์ 4.5 โวลต์หรือ5โวลต์ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือการต่อแบบขนานนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวสมมติอย่างนี้นะการต่อขนานแบบนี้มีข้อดีอย่างไรนะครับการต่อขนานแบบนี้มันก็ยังช่วยกันทำงานนะครับหมายถึงมันช่วยกันทำงานแบ่งเบาภาระเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับตัวนี้ช็อตพอตัวนี้ช็อตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ก็จะลัดวงจรนะครับก็จะทำให้ไฟ 4.3 โวลต์ตรงนี้ไหลลงกราวไปก็จะทำให้วงจรตัวนี้เหลือ0โวลต์พอเหลือ0โวลต์ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าซีเนอร์ไดโอดช็อตเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับวงจรตัวนี้ก็จะไม่ได้ไฟไบอัสไฟปลายทางเนี่ยก็ไม่ได้พลังงานนะครับแต่ถ้ามันด้านล่ะเนี่ยแหละไอ้ตัวด้านนี่แหละสำคัญนะครับถ้าช็อตเนี่ยโหลดไม่ทำงานพอโหลดไม่ทำงานถามว่าโหลดเสียหายไหมไม่เสียหายนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มันด้านนะครับด้านหรือเสื่อมสภาพคือมันไม่สามารถรักษาแรงดันไว้ได้เนี่ยเราเรียกว่าด้านมันด้านหรือมันเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับพอมันเสื่อมสภาพตรงนี้นะครับจะไม่สามารถรักษาแรงดันไว้ได้ที่ 4.3 มันอาจจะรักษาแรงดันไว้ได้ที่8โวลต์นะครับ8โวลต์เนี่ยนะครับพอมันยืดค่าเนี่ยแรงดันตรงนี้นะมันก็กินมาได้น้อยลงพอกินมาได้น้อยลงแรงดันตรงนี้นะครับก็จะพุ่งไปเป็น8โวลต์พอมันพุ่งไปเป็น8โวลต์เกิดอะไรขึ้นครับทรานซิสเตอร์ได้รับแรงดันไบอัสที่8โวลต์แรงดันตรงนี้นะครับก็จะพุ่งไปเหมือนกันครับพุ่งไป8โวลต์เกิดอะไรขึ้นพอมันพุ่งไป8โวลต์เนี่ยนะครับเซอร์กิตเราก็จะกลายเป็นแรงดันที่8โวลต์เซอร์กิตเราถ้าถูกออกแบบมาที่5โวลต์นะครับเจอแรงดัน8โวลต์เข้าไปนะครับเซอร์กิตเราก็อาจจะทะลุได้ไม่เลยนะครับเพราะมีการไบอัสด้วยทรานซิสเตอร์เนี่ยกระแสจะสูงมาก8โวลต์กระแสสูงมาก2แอมป์3แอมป์4แอมป์เนี่ยกินไม่อั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอโหลดเราช็อตแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะไม่สนใจเลยนะครับตรงนี้ไม่สนใจว่าโหลดจะช็อตหรือไม่ช็อตนะมันก็ยังจ่ายกระแสเข้าไปอยู่จ่ายกระแสเข้าไปจนพอกระแสเริ่มสูงแบบทรานซิสเตอร์ตัวนี้เริ่มร้อนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะช็อตพอช็อตปั๊บ14โวลต์ก็จะไหลไปให้โหลดอีกเกิดการเผาเลยเผาโหลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าตัวนี้ด้านนะครับตัวนี้ด้านตัวนี้ยังทำงานดีอยู่นะครับพอตัวนี้ด้านเนี่ยรักษาแรงดันไว้ที่8โวลต์นะครับตัวนี้ก็ช่วยครับช่วยให้ดึง8โวลต์เนี่ยก็ช่วยกินมาทางนี้ด้วยนะครับก็ช่วยกินมาทางนี้จึงทำให้ตรงนี้ยังคงเป็น 4.3 โวลต์เหมือนเดิมนั่นเองการออกแบบวงจรนะครับถ้าเราออกแบบวงจรเราใช้เองนะครับเราไม่ต้องไปขี้เหนียวนะครับเราไม่ต้องไปขี้เหนียวตัวซีเนอร์ไดโอดใส่ซีเนอร์ไดโอดขนานกันไปเลย3ตัว4ตัวนะครับ
ก็จะช่วยในการป้องกันซีเนอร์ไดโอดด้านจะทำให้แรงดันเนี่ยเสถียรมากขึ้นนะครับวงจรของเราก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นวงจรทั่วไปส่วนมากก็จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับเพราะตัวเดียวเนี่ยถ้าซีเนอร์ไดโอดด้านเนี่ยแหละตัวสำคัญเลยพอด้านเนี่ยตัวปัญหาเลยแต่ถ้าช็อตไม่เป็นไรพอช็อตวงจรปลายทางไม่ทำงานอยู่แล้วเพราะว่าแรงดันไบอัสเป็น0 โวลต์เนี่ยทรานซิสเตอร์ก็ไม่ปล่อยกระแสออกมาแต่ถ้ามันด้านเมื่อไหร่เนี่ยแรงดันไบอัสมันจะพุ่งเลยพุ่งไปค่าเท่าไหร่ไม่รู้จนถึงแรงจ่ายก็คิดดูเอาว่าโหลดเราจะเสียหายไหมเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะเดี๋ยวเส้นไฟวันนี้นะครับผมจะใช้เส้นไฟตรงนี้นะผมใช้บอร์ดกลางนะครับบวกนะบวกลบผมใช้ด้านนี้นะครับตัวต้านทานพูอัพพูดาวขั้นนิดนึงนะครับผมยังไม่เดินไฟบวกเข้ามาผมจัดวงจรให้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับซีเนอร์เดลอีกตัวนึงนะครับอันนี้เราเรียกว่าต่อแบบขนานนะครับต่อแบบขนานก็คือนะครับจากจุดเดียวกันเลยนะครับจุดเดียวกันเลยเนี่ยนะครับทั้ง2ตัวจะต่อลงกราวหมดนะครับอันนี้คือใช้ต่อเพื่อรักษาแรงดันนะครับต่อเพื่อรักษาแรงดันนะวิธีนี้นะถ้าหางไดโอดลงกราวนะครับนั่นหมายความว่าส่วนหัวนะครับส่วนหางไดโอดลงกราวโดยตรงเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนการรักษาแรงดันไว้นะครับโอเคนะมีตัวต้านทานพูอัพพูดาวขั้นนิดนึงผมจะไม่ทดลองต่อตรงกับแรงจ่ายนะเพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันช็อตนะครับสมมุติว่าเราไม่ใช้ตัวต้านทานเนี่ยให้ลาก V in เข้ามาเลยตรงนี้นะแล้วคุณผู้ชมลองดูนะวงจรของคุณผู้ชมจะเป็นยังไงก็บอกผมด้วยนะครับไม่ต้องเชื่อผมหมดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะผิดได้นะนะครับตอนนี้นะจุดตรงนี้นะครับสายเนี่ยนะครับคือมิเตอร์ตัวนี้นะส่วนอันนี้คือ V in นะ V in คือตรงนี้นะมาตรงนี้14โวลต์มาตรงนี้นะครับ14โวลต์นะพอ14โวลต์เนี่ยถ้าผมเดินไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ14โวลต์มาตรงนี้ผ่าน R pull up 1K มานะครับตรงนี้ตอนแรกมันก็จะกลายเป็น14โวลต์นั่นแหละแต่เนื่องจากว่ามันถูกซีเนอร์ไดโอดเนี่ยรักษาไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกินแรงดันส่วนเกินนะครับอันนี้คือค่าซีเนอร์ไดโอด 4.3 โวลต์นะนี่ครับเบอร์นี้นะ IN 4731นะครับเมื่อ V in เข้ามา14โวลต์นะครับก็จะวิ่งเข้ามา14โวลต์ตรงนี้ด้วยแต่ถูกซีเนอร์ไดโอด 4.3 โวลต์รักษาแรงดันไว้นะครับผมจะเดินไฟเข้ามาแล้วนะ3 2 1นะครับนี่ครับเห็นไหมครับแรงดันส่วนหน้าซีเนอร์ไดโอดตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น 4.3 โวลต์แรงดัน14โวลต์หารด้วยตัวต้านทาน 1,000 โอห์มนะครับก็จะมีกระแสออกมาเพียง14มิลลิแอมป์เท่านั้นเองคราวนี้นะครับแรงดันตรงนี้นะครับ 4.3 โวลต์นะครับกระแส14มิลลิแอมป์ถามว่ามันเอาไปขับมอเตอร์ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องไปใช้ภาคขยายช่วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะต้องไปไดทรานซิสเตอร์นะครับเนี่ยแบบนี้นะเอาไปไดทรานซิสเตอร์ก็จะออก4โวลต์นะครับ4โวลต์กระแสสูงเลยนะครับประมาณนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราทดสอบกับ LED ก่อนนะครับLED ก็จะมีบวกมีลบนะเวลาเราไปซื้อ LED มาด้านยาวจะเป็นบวกนะครับนี่กล่าวนะกล่าวเห็นไหม LED สว่างแล้วนะครับพอ LED ทำงานนะครับแรงดันก็จะตกลงไป2โวลต์นะครับก็ไม่เป็นไรก็เป็นพื้นฐานเขาเพราะว่า LED มันกินกระแสที่สูงกว่านี้อีกนะครับแรงดันก็ตกเนี่ยอันนี้คือรักษาแรงดันนะครับไว้ไม่เกิน 4.3 โวลต์วันใดวันหนึ่งนะครับจำลองซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ช็อตเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าซีเนอร์ไดโอดช็อตไม่เป็นปัญหาโหลดก็แค่ไม่ได้พลังงานเท่านั้นเองนะครับ3 2 1เห็นไหมครับพอจำลองการช็อตเนี่ยไอ้แหนบตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะมันช็อตถึงกันใช่ไหมพอการช็อตเกิดตัวใดตัวหนึ่งนะครับเกิดอะไรขึ้นโหลดก็ไม่ทำงานนะครับพอโหลดไม่ทำงานเพราะอะไรครับกระแสไฟครับมันวิ่งทะลุผ่านกาวไปเลยนะครับกระแสไฟตรงนี้ก็จะกลายเป็นโลนะครับเพราะมีตัวต้านทานพูอัพพูดาวขั้นใครไม่ทันเรื่องตัวต้านทานพูอัพพูดาวนะไปดูที่ช่องผมได้เลยนะละเอียดมากนะครับถ้าเราเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดตัวนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับการทำงานก็จะกลับมาแล้วถ้าเกิดว่าซีเนอร์ไดโอดมันช็อต2ตัวมันก็มีค่าเดียวกันนะครับช็อต2ตัวมันก็มีค่าเดียวกันก็คือโหลดไม่ได้รับพลังงานกระแสไบอัสทรานซิสเตอร์ก็ไม่มีกระแสที่จะไปอ้างอิงการทำงานก็ไม่มีก็อาจจะทำให้วงจรตัวนั้นนะครับทำงานเพี้ยนหรือทำงานเป็นเท็จหรือทำงานเป็นจริงตามเงื่อนไขที่เราทำในระบบต่ำตัดนะถ้าซีเนอร์ไดโอดช็อตจะส่งผลแบบนี้นะครับโหลดจะไม่ได้รับพลังงานนะผมเอาแรงดันตรงนี้นะครับมันก็คือเส้นเดียวกันนะตรงนี้นะร่องตรงนี้คือเส้นเดียวกันนะการใช้บอร์ดขนมปังนะครับต่อรูไหนก็ได้เนี่ยนะครับบอร์ดทดลองนะก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ
ผมไบอาร์ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์นะครับผมเสียบไว้รูนี้นะครับเสียบไว้รูนี้นะขา B C E เหมือนเดิมนะเอาแรงดันไปไบอาร์ขา B นะครับส่วนขา C นะครับขา C ก็เอามาจากเอาพลังงานมาโดยตรงจากแรงจ่ายเลยนะครับนี่นะต่อไปให้ดูไดอะแกรมตรงนี้นะไบอาร์ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์กับมอสเฟตหลักการเดียวกันนะแต่ผมใช้รูปมอสเฟตนะแต่จริงๆตอนที่ผมเอามาทดลองนี่คือทรานซิสเตอร์นะวีเอาให้เป็นสายเหลืองนะครับอันนี้ผมยังไม่เดินไฟเข้ามานะจะจำลองเรื่องการช็อตนะครับการช็อตการโปรเทคนะคราวนี้ผมไปอัดด้วยแรงดัน 4.3 โวลต์เนี่ยแสดงว่าแรงดันขาออกเนี่ยก็จะได้ประมาณ 4 โวลต์โดยประมาณนะครับหลอดไฟ 12 โวลต์นะครับจะติดไหมอะไรยังไงนะครับเราก็จะได้รู้นะครับนี่เห็นไหมครับติดแล้วหลอดไฟติดแล้วนะเห็นไหมครับหลอดไฟติดแล้วอันนี้คือลักษณะไฟ 4 โวลต์นะครับวงจรที่ทำงานด้วยแรงดัน 4 โวลต์เนี่ยก็เขาก็จะใช้กระแสได้ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าแรงดันสัมพันธ์กับกระแสนะแล้ววันใดวันหนึ่งถ้าซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ช็อตเกิดอะไรขึ้นนะครับซีเนอร์ไดโอดตัวใดตัวหนึ่งช็อตก็แค่กระแสไบอัสไม่มีเท่านั้นเองนะครับพอกระแสไบอัสไม่มีโหลดก็ไม่ได้รับพลังงานเห็นไหมครับพอโหลดไม่ได้รับพลังงานวงจรตัวนั้นก็ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งซีเนอร์ไดโอดด้านนะครับซีเนอร์ไดโอดด้านก็เหลืออีกซีเนอร์ไดโอดตัวหนึ่งแต่ถ้าซีเนอร์ไดโอดตัวหนึ่งก็ดันช็อตขึ้นมาอีกเห็นไหมครับดันช็อตขึ้นมาอีกนะครับโหลดก็ไม่ทำงานแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ซีเนอร์ไดโอดทุกตัวเลยเนี่ยด้านหมดเกิดอะไรขึ้นดูนะครับ3 2 1เห็นไหมครับโหลดสว่างนะครับโหลดสว่างมากโหลดสว่างมากเกิดอะไรขึ้นแรงดันสูงบวกกับกระแสไบอัสสูงนะครับแรงดันสูงไปไบอัสทรานซิสเตอร์จ่ายกระแสสูงนะครับหลอดไฟก็จะทำงานสว่างนะครับถ้าหลอดไฟทำงานสว่างได้ขนาดนี้ถ้าโหลดอย่างเซอร์กิตที่เป็นวงจรที่ต้องการแรงดันต่ำๆถ้าเราไปอัดแรงดันกระแสสูงเข้าไปเนี่ยนะครับโหลดตัวนั้นก็จะพังได้เนี่ยแหละครับก็คือการใช้ซีเนอร์ไดโอดในการโปรเทคอันนี้คือการต่อแบบขนานนะขนานด้วยค่าที่ตรงกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราขนานด้วยค่าที่ต่างกันนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมขอจัดวงจรนิดนึงนะเรามาต่อกันนะครับถ้าเราขนานด้วยค่าซีเนอร์ไดโอดที่ค่าแตกต่างกันสมมติว่าผมใช้ซีเนอร์ไดโอดค่า 6.2 นะนี่นะครับ 6.2 IN 4735นะครับ 6.2 โวลต์นะถ้าขนานด้วยค่าซีเนอร์ไดโอดที่แตกต่างกันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ 6.2 นะครับถ้าเราขนานด้วยค่าซีเนอร์ไดโอดที่แตกต่างกันนะครับถ้าต่อในลักษณะรักษาแรงดันนะครับซีเนอร์ไดโอดมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นใหญ่เสมอเลยนะครับซีเนอร์ไดโอดที่มีค่าที่น้อยที่สุดนะครับจะเป็นใหญ่มากนะครับนั่นหมายความว่าซีเนอร์ไดโอดที่เราใส่ไป 6.2 โวลต์เนี่ยนะครับจะแพ้ซีเนอร์ไดโอด 4.3 โวลต์เพราะอะไรครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้จะทำหน้าที่ช่วยรักษาแรงดันในสเต็ปแรกก่อนเหลือ 6.2 โวลต์สุดท้ายหน้าที่ของเขาตัวนี้จะเป็นหน้าที่ของ 4.3 โวลต์ที่รักษาแรงดันไว้ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Vin มา 14 โวลต์ผ่านตัวต้านทาน pull up pull down 1 ตัวนะครับแรงดันเข้ามาตอนแรกเนี่ยจะเป็น 14 โวลต์นะครับในสเต็ปแรกเลยเนี่ยนะครับจะถูกซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับ 6.2 โวลต์เนี่ยนะครับทำหน้าที่รักษาแรงดันไว้ก่อนในส่วนแรกนะครับแต่เนื่องจากว่าไฟฟ้านะครับมันทำงานด้วยความเร็วที่เท่ากันนะครับไม่ว่าเราจะวางอยู่ตำแหน่งไหนนะครับมันก็ไม่มีผลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นการคำนวณแบบแยกตัวไปเลยนะครับแยกตัวสมมติถ้าแรงดันตรงนี้มาเท่าไหร่ครับมา 14นะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยนำไปแตะกาวนะครับหมายถึงแตะกาว2ตัวนะถ้าแตะกาว2ตัวเนี่ยนะครับตรงนี้จะเหลือ 4.3 โวลต์ทันทีตรงนี้จะเหลือ 4.3 โวลต์ทันทีไม่ว่าแค่ตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยจนมาถึงตัวนี้จะเหลือ 4.3 โวลต์ทันทีนะครับเพราะฉะนั้น 6.2 โวลต์ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีเนอร์ตัวนี้เริ่มด้านนั่นแหละนะครับเริ่มด้านกลายเป็นอะไรยืดค่าเป็น8โวลต์นะครับยืดค่าเป็น8โวลต์นะเกิดอะไรขึ้นซีเนอร์ตัวนี้ครับทำงานนะครับจะช่วยตัวนี้ทำงานช่วยตัวนี้ทำงานก็คือ
นะครับแรงดันนะครับจะถูกกินมาตรงนี้นะครับ2โวลต์ลงกาวไปตรงนี้ก็ยังได้ 6.2 โวลต์นะครับแบบนี้นะครับทำงานแบบนี้นะถ้าแรงดันในสเต็ปแรกเข้ามา14โวลต์เนี่ยซีเนอร์ไดโอดที่มีค่าน้อยที่สุดจะเป็นพระเอกในการทำงานก่อนนะครับหมายความว่าตรงนี้ก็คือจะทำงานในลำดับที่1ก่อนแต่ถ้าตัวนี้เสื่อมสภาพหรือยืดค่าเนี่ยตรงนี้จะทำหน้าที่เสื่อมสภาพจะทำหน้าที่เสริมให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาไปกำหนดเงื่อนไขได้อีกในการทำงานเยอะแยะมากมายถ้าเรานำไปต่อเพื่อรักษาแรงดันเนี่ยมันก็เป็นกลไกได้อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกลไกเซฟตี้ต่างระดับออกไปแต่ผมมีอะไรที่สนุกกว่านั้นนะครับเมื่อกี้เราใช้ค่าที่เหมือนกันเนาะเราก็จำลองเรื่องของการช็อตการด้านเรียบร้อยมันมีข้อดียังไงนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาใช้งานซีเนอร์ไดโอดที่ต่างค่ากันนะครับพอต่างค่ากันเนี่ยเวลาเราขนานกันในวงจรเนี่ยนะครับมันก็จะถูกซีเนอร์ไดโอดค่าที่ต่ำที่สุดรักษาแรงดันไว้ได้ใช้ในลักษณะการป้องกันการด้านนะครับที่ไล่ระดับกันแต่ว่าถ้าเราจะใช้ซีเนอร์ไดโอดต่างค่ากันเนี่ยต่อแบบถ้าจะต่อแบบรักษาแรงดันเลยเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มากนะครับคราวนี้นะครับมันจะมีประโยชน์ในด้านไหนได้บ้างนะครับเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานด้านไหนได้บ้างนะเดี๋ยวพามาจัดวงจรกันเลยนะครับเราจะใช้ในการเพื่อเอาแรงดันส่วนเกินเนี่ยนะครับในการต่างระดับกันเนี่ยเพื่อให้รู้ว่านะครับแรงดันมาถึงเท่าไหร่แล้วนะครับส่วนมากเลยก็จะถูกนำไปใช้ในเรื่องของการแสดงเลเวลที่ต่างกันนะมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจัดวงจรแบบนี้นะครับแล้วพาเอาแบบวงจรนะครับต่อลักษณะการเพื่อเอาแรงดันส่วนเกินนะถ้าต่อลักษณะในลักษณะการจะใช้แรงดันที่พังทลายซีเนอร์ไดโอดมาเนี่ยนะครับจะต้องมีตัวต้านทานอยู่หน้าซีเนอร์ไดโอดเสมอนะครับแบบนี้นะดูวงจรเป็นหลักนะครับถ้าต่อลักษณะนี้นะครับจะไม่เป็นการรักษาแรงดันนะครับถ้ารักษาแรงดันเนี่ยจะต้องเอาตรงนี้ลงกราวไปนะครับตรงนี้จะมีแรงดันที่เราใช้งานได้นะครับแรงดันตัวนี้จะกลายเป็น0แต่ถ้าต่อลักษณะที่ไม่นำด้านหลังของซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ไปลงกราวนะครับจะนำไปต่อด้านไหนได้บ้างนะเดี๋ยวเราไปทำนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ไปแตะ V in เลยนะV in 3 ตัวแบบนี้เลยนะครับขนานกันแบบนี้เลยนะครับแรงดันตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ก็ช่างถ้าเกิดซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มีค่า10โวลต์มันจะถูกกินที่ส่วนที่เกิน10โวลต์เนี่ยกินมาข้างหลังนะครับสมมุติว่าตรงนี้มา14นะครับก็จะกินมาตรงนี้เท่าไหร่ครับกินมา4โวลต์ถ้าตรงนี้เป็นซีเนอร์ไดโอด11โวลต์นะครับตรงนี้เป็น14ก็จะถูกกินมาเท่าไหร่ครับกินมา3โวลต์นะครับถ้าตรงนี้เป็น14ตรงนี้เป็น13ถูกกินมาเท่าไหร่ครับกินมา1โวลต์จะเป็นแรงดันนะครับที่พังทลายมานะครับต่างระดับกันแล้วตรงนี้พังทลายมาได้1โวลต์ตรงนี้พังทลายมาได้3โวลต์ตรงนี้พังทลายมาได้4โวลต์เห็นไหมครับ1 3 4เอาไปทำอะไรได้บ้างครับแรงดันต่างระดับนะครับแรงดันต่างระดับถูกใช้งานด้านไหนได้บ้างนะครับก็คือนะครับการไล่สถานะนั่นเองนะครับการไล่สถานะนะเอาไปใส่หลอด LED เลยแบบนี้นะครับ LED 1 LED 2นะครับแบบนี้นะครับ LED 3นะครับอันนี้คือการใช้งานขั้นพื้นฐานนะขั้นพื้นฐานนะครับระดับสูงนะครับเราก็ประยุกต์การใช้งานได้หลากหลายนะครับว่าเราจะนำแรงดันเพื่อรักษาแรงดันนะครับหรือจะนำแรงดันเพื่อเอาแรงดันพังทลายส่วนเกินเนี่ยไปทำงานนะครับสมมุติว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ตอนนี้แบตเต็มอยู่ที่14โวลต์เกิดอะไรขึ้นไฟติด3หลอดเลยนะครับ3หลอดนะแต่ตรงนี้ก็จะติดน้อยหน่อยนะครับถ้าตรงนี้เป็น15โวลต์ตรงนี้ก็จะติดเข้มพอติดเข้มเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไฟก็จะติด3ดวงนะพอ3ดวงเนี่ยก็แสดงว่าแบตเนี่ยเริ่มเต็มพอแรงดันตรงนี้มานะครับเหลือประมาณ12โวลต์นะครับจะล้นซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มาได้1โวลต์นะครับ1โวลต์ก็จะติดน้อยหน่อยแต่ตรงนี้ก็จะไม่ติดเลยเพราะว่าซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับมีค่า13โวลต์นั่นเองมีค่า13โวลต์ตรงนี้กลายเป็น12โวลต์พังทลายมาได้ไหมไม่ได้หลอดตรงนี้ก็ไม่สว่างนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปจัดวงจรกันเลยนะครับ1K 1K 1K มันกันนะครับ111นะ
ต่อไปก่อนนะครับค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยวัดนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำมาร์กไว้แล้วนะครับนึกแล้วว่าจะต้องลืมอยู่แล้วนะครับต่อไปก่อนครับต่อไปก่อนนะจัดวงจรตามไดอะแกรมเลยนะอันนี้คือนำไปต่อลักษณะการรักษาเลเวลนะครับเลเวลแรงดันนะครับผมไม่รู้ว่าหลอดไหนนะครับซีเนอร์ไดโอดค่าไหนเพราะว่าตอนแรกก็เรียงกันไว้ดีๆนี่แหละครับแต่พอทำไปทำมาก็หายเลยนะครับผมก็ได้จัดวงจรซีเนียร์ไดโอดนะครับที่ต่างค่ากันนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซีเนียร์ไดโอดตรงนี้นะครับอันนี้คือ10โวลต์นะ10โวลต์11โวลต์แล้วก็13โวลต์นะครับตอนนี้แรงดันนะครับ B in เข้ามาเนี่ยเป็น10โวลต์อยู่นะครับจึงทำให้นะครับไม่มีแรงดันตัวไหนเลยนะครับที่จะพังทลายมาได้นะครับพอตรงนี้เป็น10โวลต์นะครับเนี่ยตรงนี้นะ10โวลต์นะครับได้10โวลต์นะเนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวผมใช้มิเตอร์ตัวนี้จับ10โวลต์นะครับตรงนี้ก็10โวลต์นะครับเห็นไหมครับจะไม่มีตัวไหนนะครับที่พังทลายซีเนอร์ไดโอด10โวลต์11โวลต์13โวลต์มาได้นะครับเนี่ยก็10โวลต์เท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ย10โวลต์นะครับ V in ก็10โวลต์นะครับนี่เห็นไหม10โวลต์นะผมจะเริ่มปรับขึ้นนะพอแรงดันเริ่มเป็น11โวลต์นะครับก็ยังไม่มีตัวไหนที่ได้นะครับพอเป็น12โวลต์นะครับนี่เห็นไหมครับ12โวลต์เนี่ยหลอดตรงนี้เริ่มติดเป็นหลอดแรกแล้วนะครับเนี่ยหลอดตรงนี้เริ่มติดเป็นหลอดแรกแล้วเห็นไหมครับพอตรงนี้เป็น12โวลต์นะครับนี่เห็นไหม12โวลต์12โวลต์เนี่ยนะครับหลอดตรงนี้เริ่มติดเป็นหลอดแรกแล้วนะครับจะเริ่มมีแรงดันพังทลายมาอยู่ที่1.7 โวลต์นะครับเพราะตรงนี้เป็นค่าซีเนอร์ไดโอด10โวลต์ไงครับ10โวลต์นะครับพอ10โวลต์เนี่ยตรงนี้มาเป็น12โวลต์ก็กินมาได้2โวลต์นะครับแต่เนื่องจากว่ามีกระแสลงกาวนะครับแรงดันก็ดรอปไปนะครับตรงนี้พอเป็นซีเนอร์ไดโอด11โวลต์บ้างนะครับอันนี้10โวลต์11โวลต์13โวลต์ตรงนี้มา12โวลต์นะครับซีเนอร์ไดโอด11โวลต์เกิดแรงดันพังทลายส่วนเกินมาเท่าไหร่ครับ1โวลต์1โวลต์ก็ยังไม่เพียงพอกับติดหลอด LED นะครับ1โวลต์ยังไม่พอนะครับพอแรงดันเริ่มพุ่งไปนะครับ13โวลต์นะครับหลอด LED หลอดที่2ก็จะเริ่มสว่างขึ้นหลอด LED หลอดแรกเนี่ยครับก็ติดมากขึ้นอันนี้ก็คือเลเวล2แล้วนะครับแบตเตอรี่มี2เลเวลแล้วนะ14โวลต์นะครับแต่เนื่องจากว่าแบตจริงๆมันเต็มที่14โวลต์นะครับจริงๆเราก็ควรจะลดค่าซีเนียร์ไดโอดลงเนาะจากอันนี้เป็น13นะก็อาจจะลดลงเหลือ12อันนี้อาจจะลดลงเป็น9อันนี้อาจจะลดลงเป็น8แบบนั้นนะจะแสดงสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับอันเนี้ยนะครับคือวงจรที่แสดงสถานะแรงดันนะครับก็ใช้หลักการนี้เลยนะประมาณนี้นะครับพอแรงดันกลายเป็น15โวลต์มั้งนะครับ15โวลต์นะครับก็ติดไป3หลอดแล้วนะครับนี่1 2 3นะครับติดไป3หลอดพอแรงดันเป็น16โวลต์นะครับก็เข้าข่ายสถานะแบตเต็มนะครับนี่แบบนี้นะแต่จริงๆมันเต็มที่14โวลต์นะครับมันเต็มที่14โวลต์นะก็เวลาเราใช้งานแล้วก็ไปประยุกต์การทำงานนะครับก็ลดค่าซีเนอร์ไดโอดลงตรงนี้อาจจะเหลือ12โวลต์ตรงนี้อาจจะเหลือ10โวลต์ตรงนี้อาจจะเหลือ9โวลต์นะประมาณนั้นนะครับแบบนี้นะแบบนี้เลยนะครับตรงนี้พังทลายมาได้นะครับ16โวลต์16โวลต์ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้13โวลต์พังทลายมาได้3โวลต์แต่เนื่องจากว่าถูกกินลงกาวไปด้วยนะครับกินกระแสนะแรงดันก็ตกลงเหลือ 1.8 อันนี้แรงดันก็ 1.8 นะครับนี่แรงดัน 1.9 นะครับเพราะว่าค่าซีเนอร์ไดโอดเขากินกระแสได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับให้มาไล่เท่าไหร่เขากินได้หมดแล้วครับนะถ้าเราอยากจะให้หลอดพวกนี้มันสว่างเท่ากันทำยังไงนะครับเราต้องเราต้องเพิ่มค่าความต้านทานนะครับให้กับเลเวลที่เราจะแสดงสถานะให้ไฟระดับต่ำนะครับเราอาจจะเพิ่มตัวต้านทานเข้าไปนะครับอย่างเช่นตรงนี้อาจจะไล่ระดับเป็นเพื่อชดเชยนะเพื่อชดเชยนะครับเราจะให้ LED มันติดเท่ากันเราอาจจะชดเชยตัวต้านทานตรงนี้จาก 1K นะครับตรงนี้ก็อาจจะชดเชยให้เป็น500 โอห์มตรงนี้อาจจะชดเชยให้เป็น20 โอห์มอะไรแบบนี้นะครับเป็นการชดเชยเขาพอชดเชยเขาเนี่ยเขาจะเวลาเขาติดเขาจะติดเท่ากันหมดนะครับส่วนเรื่องซีเนอร์ไดโอดร้อนนะครับไม่ร้อนนะครับเพราะว่ากระแสผ่านต่ำมากนะครับพอถูกขั้นด้วยตัวต้านทานพูอัพพูดาวนะ 1K หมดทุกตัวนะครับประมาณนั้นนะครับและนี่ก็คือการ
ประยุกต์การทำงานนะครับ ประยุกต์การทำงานนะ ก็ให้ทุกคนนะครับนำไปต่อยอดกันได้นะครับอันนี้คือการต่อขนานด้วยค่าซีเนอร์ไดโอดที่ต่างกันนะครับจะทำงานแบบนี้นะครับจะทำงานแบบนี้นะครับมันจะมีแรงดันพังทลายมาบ้างละมันจะรักษาแรงดันอยู่หน้าซีเนอร์ไดโอดต่างกันบ้างละนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าตรงนี้นะครับไปลงกราวหมดนะครับเนี่ยไปลงกราวหมดนะครับไปลงกราวหมดแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะไม่มี LED แล้วนะพอไปลงกราวเนี่ยนะครับไม่มี LED นะครับพอไปลงกราวเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็น10โวลต์นะครับ11โวลต์นะครับแล้วก็13โวลต์เราก็นำแรงดันตรงนี้นะครับไปทำงานนะครับไปไบอัสทรานซิสเตอร์ไปป้อนออปโตนะครับไปอะไรต่างๆได้อีกมากมายนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการขนานซีเนอร์ไดโอดนะครับต่อไปเราไปอนุกรมซีเนอร์ไดโอดกันนะครับว่าเขามีรูปแบบอย่างไรนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ